มาเห็ดมาทั้งสวนวันนี้ตัดปาล์มมาดูเลยเห็ดนี่ยาวมานี่นู่นนี่มานี่แล้วก็ไปนู่นนี่เยอะไหมเพื่อนนี่ภาพสูงโอ้โหเอ็ดเยอะอะไรขนาดนี้ทั้งสวนมีอยู่ตอเดียวนี่แหละเดี๋ยวข้างหน้ามีอีกจะไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่า